แล้วสุดท้ายแล้วท่านก็กลับมาที่เรื่องของดอกเบี้ยยังไงก็ตามแต่ก็อยากจะฝากไว้ก็คือเรื่องของการลดนโยบายดอกเบี้ยเรื่องนี้เนี่ยไม่ต้องใช้งบประมาณปัจจุบันอยู่ที่2.50 บาทหากลดไปสลึงหนึ่งก็จะเหลือ2.25 บาทก็จะสามารถช่วยลดภาระของประชาชนได้แต่กนง.ก็ไม่ลดนะกลับมาที่เรื่องดอกเบี้ยนะอย่าลองฟังดูนะครับแต่เขาไม่ลดแต่อย่างหนึ่งนะครับฝากไว้เลยนะครับนโยบายอย่างหนึ่งคือนโยบายดอกเบี้ยนโยบายดอกเบี้ยไม่ต้องใช้งบประมาณดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณ 2.5 ถ้าลดไปสักสลึงหนึ่งก็เหลือ 2.25 ก็ช่วยบรรเทาภาระของพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนได้แต่เขาไม่ลดกันนะครับผมก็อยากครับผมก็อยากครับผมก็อยากให้ทุกคนพูดนะครับผมก็อยากให้ทุกคนพูดเหมือนกันก็นโยบายใครเป็นคนควบคุมครับทางด้านดอกเบี้ยใครครับดังๆนะฮะธนาคารแห่งประเทศไทยใช่ไหมครับธนาคารแห่งประเทศไทยใช่ไหมครับผมคุยกับท่านเลขาธิการสภาพัฒน์ผมก็บอกว่าเนี่ยเป็นอย่างนี้เราทำทุกอย่างแล้วเราทำทุกวิถีทางแล้วใช้นโยบายกระตุ้นก็ใช้แล้วนะครับได้ง่ายนะถ้าเกิดลดดอกเบี้ยไป 2.5 หรือ 2.25 ถ้าเกิดมีวิกฤตเศรษฐกิจก็ยังมีรูมที่จะสามารถลดลงไปได้อีกแต่วันนี้พี่น้องเดือดร้อนนะครับ Net Interest Margin NIM ของเราก็สูงที่สุดในโลกประเทศหนึ่งกำไรสถาบันการเงินก็เหมาะสมก็อยู่ได้ลดดอกเบี้ยไปหน่อยเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมั้งผมก็พูดคุยกับท่านเลขาธิการสภาพัฒน์ผมก็บอกว่าเรื่องลดดอกเบี้ยท่านมีความเห็นว่ายังไงท่านก็บอกว่าผมก็คุยกับพี่นกว่ามันก็ควรถึงเวลาต้องลดใช่ไหมผมบอกอ้าวทำไมท่านไม่พูดต่อหน้าสาธารณชนบ้างล่ะก็น่าจะพูดนะพูดกันด้วยภาษาที่มันชัดเจนนะครับท่านเองท่านก็จบเศรษฐศาสตร์มาใช่ไหมผมก็จบเศรษฐศาสตร์มาท่านผู้ว่าก็จบเศรษฐศาสตร์มานะครับตรงนี้เราไม่ได้มาคือไม่ได้มาเอาชนะกันหรืออะไรหรอกครับเพียงแต่ว่ามันถึงเวลาแล้วหรือยังที่มันจะต้องมีการลดดอกเบี้ยเกิดขึ้นนะครับเพื่อคอยงบประมาณที่เราจะคลอดออกมาตรงนี้ผมเชื่อนะครับผมก็ถามท่านในขาธิการสภาบอกว่าท่านคิดว่าผมทำอะไรได้อีกหรือเปล่าถ้าคิดได้บอกมาด้วยนะครับผมไม่ได้มาจมปลักอยู่กับเรื่องการลดดอกเบี้ยอย่างเดียวแต่การลดดอกเบี้ยเป็นการที่แบ่งเบาภาระของพี่น้องประชาชนคนไทยทุกๆคนนี่ฮะก็ตอนสุดท้ายเนี่ยคือผมไม่ได้มาเพื่อจะเอาชนะก็อยากจะถามว่ามันถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะลดดอกเบี้ยเพื่อรองงบประมาณที่กำลังจะคลอดออกมาแล้วก็ผมเองก็ไม่ได้จมปลักนะไม่ได้จมปลักอยู่แต่เรื่องของการลดดอกเบี้ยนะแต่มันสามารถแบ่งเบาภาระของประชาชนได้นี่นะฮะแต่พอพูดถึงเรื่องนี้ทีไรนายกดูมีอารมณ์นะใช่ดูมีอารมณ์ใช่นะก็ก่อนจะมาพูดถึงเรื่องนี้ท่านนายกก็พูดถึงเรื่องของ GDP นะฮะใช่ครับ GDP ไทยมันก็ต่ำกว่าที่คาดเพราะไม่มีเม็ดเงินใหม่ๆเนี่ยไหลเข้ามานะคุยไปคุยมาก็มาถึงเรื่องดอกเบี้ยก็กลับมาที่เรื่องเดิมมีอยู่ช่วงหนึ่งท่านนายกยังยืมปากนักข่าวเลยนะฮะใครแล้วฮะหน่วยงานไหนแล้วฮะที่มีหน้าที่ในการควบคุมหรือว่าขึ้นหรือว่าลดดอกเบี้ยหน่วยงานไหนแล้วฮะธนาคารแห่งประเทศไทยอะไรนะครับพูดดังๆสิครับพูดดังๆสิครับพูดดังๆสิครับนั่นแหละสิฮะช่วยกันพูดสิฮะช่วยกันพูดมีช่วงหนึ่งที่ท่านพูดถึง GDP นะลองฟังดูฮะว่าเรื่องนี้ผมก็พูดอยู่หลายหนแล้วนะครับท่านผู้สื่อข่าวก็น่าจะทราบจุดยืนของผมอยู่อย่างชัดเจนนะครับ10 ปีที่ผ่านมา GDP เราโตเฉลี่ยต่ำกว่า 2% ต่ำมาโดยตลอดต่ำกว่าเพื่อนบ้านตั้งเยอะแยะนะครับอันดับของ GDP โลกเราก็หล่นลงไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้เนี่ยรัฐบาลนี้มาเนี่ยเรายังใช้งบประมาณไม่ได้เลยนะครับเพราะยังงบประมาณก็ยังไม่ผ่านนะครับเร็วที่สุดก็น่าจะเป็น1 เมษายนแต่ว่าเราทุกๆกระทรวงเนี่ยใช้นโยบายเป็นตัวขับเคลื่อนว่าเป็นนโยบายพักหนี้ว่าเป็นนโยบายแก้ไขหนี้นอกระบบหนี้ในระบบไม่เป็นนโยบายวีซ่าฟรีนะครับหลายๆเรื่องเนี่ยเราพยายามใช้เต็มที่อยู่แล้วเพื่อจะกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับเพื่อให้ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนดีขึ้นแต่วันนี้เราต้องยอมรับนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรายังไม่มีเม็ดเงินใหม่เข้าไปในระบบเลยนะครับไม่ใช่แค่ตัวเลขของ GDP ที่โตประมาณ1.7 เฉลี่ยทั้งปีไม่ถึง 2% ซึ่งทุกๆสำนักเองก็มีการปรับลดลงตลอดเวลาทุกๆเดือนที่ออกมานะครับมันเหมือนเขาปรับไปเพื่ออะไรซึ่งจริงๆแล้วมันก็น่าจะมีการทำนายที่มันชัดเจนมากกว่านี้ไม่ใช่ปรับลดทุกเดือนนะครับแล้วต่ำไปก็ต่ำอีกปัจจัยมันเกิดจากอะไรคะทำไมมีการรายงานในที่ GDP ห
หลายๆอย่างครับหลายอย่างเม็ดเงินใหม่ไม่มีนะครับไม่ใช่แค่ GDP อย่างเดียวนะครับ capacity utilization ก็ต่ำนะครับหมายความว่าการที่เรามีการโรงงานผลิตสินค้าออกมาก็ต่ำมากใช้อยู่ประมาณ50 กว่าเปอร์เซ็นต์50 กว่าเปอร์เซ็นต์สมมุติว่าผลิตโรงงานผลิตได้100ก็ใช้อยู่ปัจจุบันนี้ใช้อยู่ไม่ถึง 60%น่ะแล้วจะกำไรอยู่ตรงไหนครับมาร์จิ้นจริงๆแล้วก็ไม่ cover แสดงว่าทุกๆโรงงานที่ operate อยู่ตอนนี้เนี่ยไม่มียอดสั่งซื้อเข้ามาไม่มียอดสั่งซื้อเข้ามาเพราะอะไรเพราะกำลังซื้อต่ำใช่ไหมครับกำลังซื้อต่ำเพราะอะไรเพราะว่านี่ครัวเรือนสูงใช่ไหมครับนี่ครัวเรือนสูงก็ขยายผลรายได้ไม่มีเงินในกระเป๋าไม่มีใช่ไหมครับรายจ่ายสูงรัฐบาลก็ช่วยไปแล้วใช้นโยบายไปแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลดน้ำมันลดค่าน้ำมันลดค่าไฟก็ใช้ไปแล้วพักหนี้ก็ใช้ไปแล้วใช่ไหมครับอะไรที่ผมไม่มีอะไรที่ผมทำได้ผมทำตลอดนี่ฮะดูเหมือนว่าวันนี้ท่านพูดด้วยความไม่อัดอั้นตันใจนะฮะใช่อยากจะระบายอยากจะเล่าให้ฟังมันเกิดจากอะไรกันบ้างในขณะที่รัฐนั้นยังไม่ได้สามารถใช้เม็ดเงินจากงบประมาณได้นะตอนนี้ขับเคลื่อนด้วยนโยบายนะครับยังทำอะไรได้ไม่เต็มที่เงินยังไม่ได้ออกมานะในขณะเดียวกันก็ประชาชนได้รับผลกระทบจากเรื่องของตัวเลขนะเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็ดอกเบี้ยก็ยังไม่ได้เอื้อช่วยประชาชนนะอะไรประมาณนั้นนะวันนี้คุณดนุชาพิชยนันท์เลขาธิการสภาพัฒน์นะก็พูดถึงตัวเลข GDP นะครับซึ่งขยายตัวเนี่ยน้อยลดลงจากเมื่อ2 ปีที่แล้วที่ขยายตัว 2.5 ปีนี้ขยายตัว 1.9 นะครับและตอนท้ายเนี่ยนะคุณดนุชานะครับเลขาธิการสภาพัฒน์ก็บอกว่าที่ผ่านมารัฐบาลเร่งดำเนินการมาตรการในหลายด้านช่วงถัดไปต้องเร่งหามาตรการด้านการเงินถ้ามามีส่วนช่วยในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยก็ขอให้แบงก์ชาติพิจารณาปรับลดดอกเบี้ยลงอย่างจริงจังทั้งดอกเบี้ยและส่วนต่างดอกเบี้ยเพื่อลดภาระให้กับครัวเรือนและ SME ซึ่งการลดอัตราดอกเบี้ยจะต้องดูให้เกิดประโยชน์กับทุกภาคส่วนทั้งภาคครัวเรือนภาคธุรกิจ SME นะฮะภาคครัวเรือนต่างๆนี่ครับก็ทางด้านของเลขาธิการสภาพัฒน์ก็เห็นด้วยที่จะให้ลดดอกเบี้ยตามที่ท่านนายกบอกว่าคุยกับเลขาธิการสภาพัฒน์เลขาสภาพัฒน์ก็บอกว่าก็เห็นด้วยที่จะให้ลดท่านนายกบอกก็ช่วยกันพูดสิฮะช่วยกันพูดไม่ใช่มีผมอยู่คนเดียวจนมันกลายเป็นว่านายกกับแบงก์ชาติเนี่ยกลายเป็นแหมคู่ฟาดคู่ฟันกันนะใช่ใช่นี่ท่านนายกก็บอกไม่อยากจะให้มีภาพนั้นแต่มันมีไปแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยเราฟังเนี่ยเรามักจะฟังความเห็นนะฮะการบ่นของทางฝ่ายของภาครัฐมากกว่าได้ฟังคำอธิบายจากแบงก์ชาตินะแบงก์ชาติไม่ค่อยพูดนะใช่ไหมฮะแบงก์ชาติไม่ค่อยพูดทั้งที่แบงก์ชาติเนี่ยเป็นตัวที่กำหนดเป็นตัวที่ตัดสินลดหรือไม่ลดอยู่ที่แบงก์ชาติแต่แบงก์ชาติก็คือคงจะมีตัวเลขมีอุปกรณ์ในการชี้วัดเยอะกว่าจะออกมาว่าดอกเบี้ยลดไม่ลดเป็นแต่แบงก์ชาติไม่ค่อยอธิบายหรือว่าเขากลัวภาพว่าพอนายกพูดแบงก์ชาติออกมาพูดมันจะโต้กันหรือเปล่าภาพมันออกมาแบบนั้นไหมใช่นี่เพราะเรื่องนี้นะฮะเดี๋ยวที่สุดแล้วมันก็จะไปคือตอนแรกเนี่ยที่นายกพูดถึงเรื่องดอกเบี้ยมันมาจากเรื่องของนโยบายจะแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะฮะจะแจกเงินด้วยสมมติฐานว่าพื้นฐานเศรษฐกิจของประเทศนั้นมีวิกฤตใช่ไหมมีวิกฤตแล้วก็ทางฝั่งของแบงก์ชาติออกมาบอกว่ายังไม่ใช้เครื่องมือเครื่องไม้ทางดอกเบี้ยเพราะประเทศชาติยังไม่วิกฤตแต่ตรงนี้เริ่มขบกันแล้วฝ่ายหนึ่งมาจากเรื่องของจะทำตามนโยบายจะใช้เงินเนี่ยจะใช้เงิน500,000 ล้านในการแจกคนละหมื่นนะฮะก็ต้องบอกว่าต้องปูปัจจัยให้สังคมเข้าใจว่ามันมาจากเศรษฐกิจวิกฤตแต่แบงก์ชาติผู้ที่เห็นข้อมูลรอบด้านกว่าเพราะเป็นองค์กรที่อยู่กับด้านนี้บอกว่าฟื้นตัวช้าไม่ถึงกับวิกฤตก็เริ่มเอาละหลังจากนั้นเป็นต้นมาก็จับคู่ฟาดฟันกันใช่ไหมโดยมีตัวกลางคือเรื่องของดอกเบี้ยนี่แหละเป็นตัวที่กระทบชิ่งกันใช่เป็นตัวที่กระทบชิ่งกันและตอนนี้ดูเหมือนว่าฝ่ายหนึ่งคือฝ่ายรัฐจะเอาตัวดอกเบี้ยเนี่ยโทษนะเป็นข้ออ้างว่าทำไมแบงก์ชาติไม่ลดไม่ทำเพื่อประชาชนเลยลดสัก1 สลึงก็ได้คือพอเอาประชาชน
เหมือนกับดึงประชาชนมาอยู่ข้างตัวเองอ่ะ อืม ใช่ไหม อืม แบงก์ชาติก็เลยโอ้เล่นอย่างนี้ก็ลำบากนะ แหมใช่ไหมรัฐบาลเล่นเหมือนกับกดดันให้แบงก์ชาติลดดอกเบี้ย โดยดึงประชาชนไปทั้งหมดเลย แล้วชี้มาช่วยกันชี้สิช่วยกันชี้สิ อืม เนี่ยฝ่ายนั้นไม่ยอมลด ใช่ไหม